くそれが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にがการแข่งขัน World Championship ดำเนินมาถึงการแข่งขันกีฬาประเภทที่ 2 แล้ว3พี่น้องตระกูลโกที่ดูการแข่งขันมาตลอดวิญญาณนักกีฬาร้อนระอุจนทนไม่ไหวต้องไปขอเข้าร่วมกับทีม Dark Swan เพื่อได้แข่งขันกับทีม Silver Castle ส่วนอีกด้านหนึ่งจูทาโร่ได้เตือนแม่นำเอสที่มาวุ่นแต่เรื่องของพี่น้องไฟเตอร์มากไปและยังใช้ลูก44 Sonic มากเกินไปอีกด้วยแต่แม่นำเอสก็ไม่ยอมรับดังนั้นจูทาโร่จะต้องท้าสู้กับแม่นำเอสเพื่อทำลายลูกกว้าง44 Sonic ของแม่นำเอสลงตอนทีมเวิร์กเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงการแข่งขันกีฬาประเภทที่ 2 ของเวิร์ลทัวร์กันแล้วนะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม Red Fire กับทีม Silver Castle คิดว่าผลจะเป็นยังไงครับผมว่าทีม Red Fire เนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากทีเดียวนะครับที่ได้ไวท์ฮอคมาร่วมทีมด้วยแล้วทำให้น่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับเราก็ต้องคอยดูกันนะครับว่าจะสู้กับ44 Sonic ของ Magnum S ได้หรือเปล่านะครับคุณอาคะแย่แล้วล่ะจิโตโร่หายไปไหนก็ไม่รู้อะว่าไงเนาะลองหาดูทั้งที่สนามแข่งแล้วก็ที่พักแล้วนะคะแต่ก็หาไม่เจอเลยแม้แต่เงาอะตอนนี้การแข่งขันจะเริ่มขึ้นอยู่แล้วแล้วยังจะไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยหรือว่าหมอนนั่นเรื่องเมื่อวานนี้คุณอาคะมันก็แย่ละสิยังทำใจเย็นอยู่ได้อะแหมผู้จัดการโค้ชมีอันนี้อยู่ที่นอนชาร์จไฟของจูทาโร่ครับแมกนัมเอสถึงนายเนี่ยอะไรกันเนาะไม่เห็นมีเขียนอะไรสักตัวหรือว่านี่คือเมื่อใจของนายไม่ยอมรับก็คงไม่มีประโยชน์ที่จะเขียนอะไรแมกนัมเอสตอนเนี้ยนายไม่มีทางชนะได้หรอกแมกนัมเอสไม่นึกเลยว่าจะกลับมาแข่งกันได้เร็วแบบนี้สายตาของนายตอนนี้กำลังพร่ามัวไม่ใช่แค่สายตาจิตใจของนายก็เต็มไปด้วยหมอกอีกด้วยตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเราก็ฟันฝ่ามาได้เสมอจูทาโร่นายเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเจอกับการแข่งขันแบบไหนหรือคู่แข่งที่ร้ายกาจแค่ไหนก็สู้และใช้พลังอย่างเต็มที่ทุกครั้งนี่คือหุ่นนักกีฬาไงล่ะเอาละครับกรรมการสั่งเริ่มการแข่งขันแล้วแมกนัมเอสเริ่มคว้างลูกแรกแล้วครับท่านผู้ชม44 Sonic ไปโลกันโอ้โหเล่นลูก44 Sonic ไปโลกันกันตั้งแต่ลูกแรกเลยนะครับฟรานโกพัตเตอร์ของทีมเรดไฟเยอร์ยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับอย่า44 Sonic อีกแล้วล่ะครับเราต้องทำได้สิมีคนตีไปได้เมื่อไหร่เราก็ต้องเพิ่มพลังให้มากขึ้นเท่านั้นเองสไตร์เราเป็นหุ่นนักกีฬาด้วยกันต่างคนต่างก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองสิสไตร์คนตีออกไม่น่าเชื่อเลยนะครับเขาใช้ลูก44 Sonic ติดต่อกันเลยล่ะครับทีมเรดไฟเยอร์ตีไม่ถูกเลยแม้แต่ลูกเดียวตอนนี้ยังไม่ได้คะแนนครับแมกนัมเอสอย่าฝืนกำลังมากเกินไปล่ะให้แขนได้พักซะบ้างไม่เป็นไรแล้วครับโค้ชผมจะออมแรงไม่ได้เด็ดขาดครับคราวนี้มีทีมเก่งมาจากทั่วโลกเป็นการแข่งขันเวิลด์แชมเปี้ยนชิพนะครับถ้ามีใครตีลูกของผมได้ผมจะไม่ยอมให้มีคนอื่นตีได้อีกเป็นอันขาดแมกนัมเอสเป็นไงบ้างลูก44 Sonic น่ะเป็นลูกที่น่ากลัวจริงๆครับแล้วจะตีโดนเหรอเนี่ยใจเย็นๆสิ
ก่อนอื่นต้องจับจังหวะของ44 โซนิกให้ได้แล้วใช้พลังโต้กลับในจังหวะเดียวกันเท่านั้นเองมันจะมีทางบ้างสินะลูกวางดาวหางย่าสไตร์บอลเปียก พิซซ่าตีไม่โดนลูกเลยนะครับลูกวางดาวหางของวายฮอกนี่น่ากลัวไม่แพ้กันเลยละครับกับลูก44 โซนิกน่ากลัวจริงๆครับ ท่าไม้ตายที่เยี่ยมมากทั้งความเร็วทั้งพลังพัฒนากว่าแต่ก่อนเยอะเลย ฉันเหมือนก็ได้เกิดใหม่ แล้วก็ได้กลับคืนสู่วงการหุ่นนักกีฬาก็เพราะพวกนาย แล้วฉันก็ได้พัฒนาฝีมือทุกครั้งที่ได้แข่งขันกับทีมอื่นพอจะได้มาเจอกับทีมพวกนายพลังกับความเร็วมันก็พัฒนาขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละ วายฮอกนายแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้นายหรอกมาสู้กันดีกว่าวายฮอกย่าเฮ้ยเอ้ยอ่า เฮ้ย ย่าย่าย่า เฮ้ย โอ้โห น่าดูมากครับทั้งสองทีมยังคงคะแนนไว้ที่0-0 มา7 รอบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคิวของฟานโก้แห่งทีมเรดไฟเยอร์อีกครั้งนะครับ มันต้องเอสอย่าฝืนเลยนะเดี๋ยวไหลก็เสียหรอก44 โซนิกไฟโลกัน มองเห็นแล้ว เสร็จฉันละ ไม้ที่ 3 นี่เองครับท่านผู้ชมฟานโก้แห่งทีมเรสไฟเยอร์เขาตีลูกไม้ตายของแมกนัมเอสได้เป็นครั้งแรกครับแมกนัมเอส เจ็บใจนักฉันไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกนะ44 โซนิกไฟโลกัน ตีได้อีกแล้วครับ ตีโดนอีกแล้ว ตอนนี้คนตีของเรสไฟเยอร์ประจำอยู่ด่านที่ 1 กับ 2 แล้วครับ เป็นอะไรไปนะฮะ อาการของแม่น้ำเอสเริ่มผิดปกติแล้วนะคะ ว่าไงนะ เรื่องร้อนเกินไปแล้วสิเนี่ยที่สุดของแมกนัมเอสเริ่มทนไม่ไหวเพราะใช้แรงมากเกินไปอะสิแบบนี้ถ้าใช้ลูก44 โซนิกต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะใช้การอีกไม่ได้ก็ได้นะ มันจะลำบาก อะไรนะ คุณอาคะเปลี่ยนตัวพิชาตินะคะ ไม่เป็นไรแล้วครับผู้จัดการ แม่น้ำเอส ผมยังคว้างต่อได้ครับผู้จัดการ อย่าฝืนเลยนะแมกนัมเอสเราใช้วิธีกว้างเป็นลูกธรรมดาปล่อยให้คู่แข่งตีแล้วคอยรับให้ทันก็ได้ไม่ใช่เหรอ พวกเราก็จะพยายามเซฟให้ได้เองนะ แมกนัมเอส ไม่ต้องกลัวแล้วนะจะต้องคว้างลูก44 โซนิกที่เหนือกว่า44 โซนิกตอนนี้ให้ได้คอยดูยาเฮ้ยยา อ้าวกลายเป็นโฟร์บอลโนเอาท์ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเริ่มแย่แล้วล่ะครับแมกนัมเอสเป็นไงบ้างอะ ไม่เป็นไรนะเจอแค่นี้ก็โวยวายกันแล้ว เสียชื่อซิลเวอร์แคสเซิลหมด นายเลิกอวดเก่งสักทีเถอะหันไปดูไหล่ตัวเองสักบ้างสิเห็นไหมนายนะคว้าต่อไปไม่ได้แล้วล่ะฉันว่าให้โค้ชขอเปลี่ยนตัวซะดีกว่านะ ว่ามาเป็นคิวของวายฮอกถ้าฉันไม่คว้างแล้วจะให้ทำยังไง แมกนัมเอส พวกเรานะไม่ว่าจะยังไงก็ต้องสู้ต่อไป จะไม่หันหลังหนีเป็นอันขาดไม่ใช่เหรอ เราจะต้องสู้ต่อไป ถ้ายังมีแรงฉันจะคว้างลูก44 โซนิกไปเรื่อยๆอย่างนี้ละ คุณอาคะ เอาเลยวายฮอกต่อให้แขนของฉันแทบหลุดฉันก็จะคว้างต่อไปเรื่อยๆ44 โซนิกไปโลกันยะเนี่ยนะวันนี้โฟร์โซนิกของนายยา ตีไปแล้วครับ ลูกพุ่งตรงทีเดียวครับลอยโดนไปทางเซนเตอร์แบ็กกลายเป็นลูกโฮมรันไปเลยครับ ได้คะแนนเป็น4-0ทันที ลูก
ติโฟโซนิกแมกนัมเอสมีคนตีได้แล้วเหรอเนี่ย แมกนัมเอส อ๋อฮะอะไรอ่ะ แม่น้ำเอส アイアンリーガーนายช่างใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ เขาใช้พลังมากเกินไป ระบบวงจรเสียหายหลายส่วนเลยนะเนี่ย ถ้าจะซ่อมให้ดีเหมือนเดิมอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา10 วันล่ะ อะไรกันตั้ง10 วันใช่เหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะถึงจะซ่อมหมดทุกส่วนแล้ว แต่โอกาสที่แมกนัมเอสจะคว้างลูก44โซนิกได้เหมือนเดิม คงจะไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยเอ้ยมันยากและลำบากมาก อะไรกันเป็นอะไรกันเนี่ย ลูกอะไรของนาย ลูกกว้างที่ทำให้วิญญาณนักกีฬาของฉันมันร้อนรุ่มจนวงจรเดือดพล่าน มันไม่ใช่แบบนี้นี่นะ อย่ามาดูถูกนะไวท์ฮอกฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกน่าทุเรศสิ้นดีแล้วนะผู้แข่งที่ทำให้ฉันอยากจะสู้ด้วย มีฝีมือเพียงแค่นี้เองเหรอว่าไงนะแล้วก็ไม่จริงหรือยังไง ลูกไม้ตายของแกตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับลูกขว้างธรรมดานี่เอง ไม่ต่างกับลูกขว้างธรรมดาเหรอเนี่ย ลูกไม้ตายของนายตอนนี้ไม่มีวิญญาณเลย จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับฐานที่กำลังใกล้จะมอดไหม้เท่านั้นเอง แล้วฉันจะทำให้ดูคอยดูกันแล้วกันว่า มันจะลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกได้หรือไม่บอดี้ฟอร์อะไรเนี่ยผู้ต่อสู้ของหุ่นนักกีฬาก็คือหุ่นนักกีฬาด้วยกันเท่านั้นอ้าวรู้สึกตัวแล้วเหรอ อะไรกันครับเนี่ย โค้ชฝากอันนี้ไว้ให้คุณด้วยค่ะ บอกว่าตอนนี้คุณน่าจะเข้าใจอะไรได้ดีแล้วนะคะ ทำจิตใจให้ว่างสิแมกนัมเอส ว่างเลยจริงสินะ เรากำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ขณะนี้ท่านกำลังชมการแข่งขันเวิร์ลแชมเปี้ยนชิพระหว่างทีมซิลเวอร์แคสเซิลกับทีมกรีนฟ็อกซ์อยู่นะครับวันก่อนซิลเวอร์แคสเซิลก็ถอนตัวออกไป วันนี้ก็ยังร่อแร่อยู่เลยนะครับ ทีมซิลเวอร์แคสเซิลพอขาดแมกนัมเอสกับจูทาโร่ที่เป็นดาวเด่นของทีมแล้ว ก็คงทำได้ดีที่สุดแค่นี้แหละครับ รับอาการน่าเป็นห่วงเฮ้ยเอาเชื่อของทีมทำยุ่งแล้วล่ะครับลุกไม่ขึ้นแล้วครับ นอนอีกแล้วล่ะ เล่นโค้งตลอดเลยมันน่าเจ็บใจจริงๆนะเนี่ย เหลือแต่ซิลกี้เท่านั้นแล้วเนี่ยฮะ คุณอาคะ ซิกกี้ไหวหรือเปล่า ฉันจะพอไหวซิกกี้แค่นี้ไม่เท่าไหร่แล้วเอาละครับ ตอนนี้มีตัวประจำอยู่ทุกตำแหน่งเลยนะครับคอยดูว่าโค้ชกินโจจะทำยังไงต่อไปกับเก ถ้าม ปล่อย นี้ คู่แข่งทำคะแนนเพิ่มอีกแล้วก็ซิลเวอร์แคสเซิลจะตีตื้นได้ลำบากนะครับ คุณอาคะ โค้ชครับ แม่น้ำเอส โค้ชครับ ถึงตอนนี้ผมจะเหลือแค่แขนขวาที่เสื่อม
แต่ขอให้ผมได้ลงแข่งอีกครั้งเถอะครับโค้ช มันก็ตามใจ ขอบคุณมากครับโค้ช เปลี่ยนตัวพิชเชอร์แมกนัมเอสลงแทนซิมกี้ เย้ แมกนัมเอสสู้เขาแล้วแมกนัมเอส แมกนัมเอส ไม่เป็นไรใช่ไหมซิกกี้ แค่นี้เองอะปล่อยจัดการด้วยกันแล้วกันนะ เปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ แมกนัมเอสนึกแล้วว่านายอะจะต้องมา นายมาจริงๆด้วย ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงขอโทษนะ พวกเรา เอาแล้วนะต้องสู้ ออกมาจนได้แมกนัมเอส เอาละครับแมกนัมเอสจะคว้างอีกแล้วล่ะครับ อะไรน่ะ ใช้ลูกคว้างธรรมดาครับตีไปแล้วครับ โอ้ลูกลอยโด่งเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรับได้ไหมเอาหน้าลองดูนะครับ ไม่มีทางหรอกสปริง รับได้แล้ว รับได้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งดูถูกไอนะจะบอกให้ วิ่งไปได้ถึงตำแหน่งที่2แล้วครับท่านผู้ชมนิวเคนเสร็จฉันละ สบายมาก เฮ้คิดว่าแคสเซิลรอดมาได้อย่างวุดวิดเลยล่ะครับท่านผู้ชม แมกนัมเอสเป็นที่มือของฉันหรือยังอ่ะ เก่ง ลุยเลยดีกว่าเนอะดี เอาเลยเอาเลย ใช่แล้วเรายังมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้พวกเขาผิดหวังไม่ได้เด็ดขาด เอาแล้วนะเฮ้ย ดองไปเลยครับท่านผู้ชมครับตีดองไปเลยครับ อย่าทุกคนพยายามเขานะใครก็จะพยายามด้วยเราต้องทำสำเร็จเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยยอดไปเลยครับซิลเวอร์แคสเซิลทำคะแนนพลิกกลับมาได้แล้วครับมันจะเป็นเพราะว่าแมกนัมเอสแน่ๆเลยครับแต่ฝีมือของแมกนัมเอสกลับคืนมาอีกครั้งหนึงแล้วนะครับท่านผู้ช ดู ม สิทุกคนมีพลังเพิ่มขึ้นด้วยล่ะค่ะ แบบเนี้ยดีแล้วล่ะแสดงว่าหัวใจของทุกคนน่ะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เราจะไม่ยอมแพ้เหมือนกันไปดู ทั้งขวาแล้วครับ รอบสุดท้ายทีมกรีนฟ็อกซ์ได้ถูกเอามีโอกาสทำคะแนนพลิกกลับได้นะครับท่านผู้ชมมาเจอกันหน่อยแมกนัมเอสว่าไงย้ำเหมือนนะแมกนัมเอส พวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะ แมกนัมเอส เรารู้สึกว่าพลังจากหัวใจของทุกคน มารวมกันอยู่ในมือขวาของเรานี่เอง ย่าย่าเฮ้ย ลูกเมื่อกี้นี่มันอะไรกันนั่นเนี่ย ดีมากต้องอย่างนั้นสิ ย้ำเข้านะแมกนัมเอส แมกนัมเอสแมกนัมเอสย่าย่า นี่เป็นแสงอะไรกันคะ ลูกไม้ตายแบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะสิเอามันเลย จะคว้างลูกแบบไหนมา ฉันก็จะรับให้ได้เลยคอยดูสิอย่าอย่า44 square นี่เป็นลูกอะไรกันเนี่ยเยไม่น่าตีพลาดเลย รับได้แล้ว เอาล่ะจบเกม จบเกมแล้วครับท่านผู้ชม
แมกนัมเอสกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ซิงเวอร์แคสเซิลสามารถชนะไปได้อย่างปาฏิหาริย์อีกแล้วล่ะครับแมกนัมเอสฉันก็จะพยายามเหมือนกันย่า真実と使命感を求める勇士マグナムエース限りない敵を倒すまで投げ続けるよ44ソニック悪を打ち砕く伝説を築くまで湧き上がる潔さと歯切れの良さは GZ を結び子で弾き出す狙えソルジャースラップショット